ดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 26 ตั้งอยู่เลขที่ 41 หมู่ 1 ถนนวาปีปทุมวรบือ ตำบลดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม บนเนื้อที่ 30 ไร่ 2 งาน เปิดทำการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการตั้งแต่ปีการศึกษา 2529 เป็นต้นมา อักษรย่อของโรงเรียน ดวร สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง ต้นไม้ดอกไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ดอกราชพฤกษ์ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา ไม่มีแสงสว่างใดๆเทียบเท่าแสงสว่างแห่งปัญญาคำขวัญของโรงเรียน รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสารงานพระราชดำริอัตลักษณ์ของโรงเรียน สุภาพนอบน้อมมีวินัยเอกลักษณ์ของโรงเรียน พัฒนาวินัยผู้เรียนโดยใช้กิจกรรมลูกเสือและกิจกรรมตามโครงการสนองพระราชดำริปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด 39 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร 2 คน ครูประจำการ 30 คน พนักงานราชการ 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งนักการพานโรง 2 คน ลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งยาม 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งแม่บ้าน 1 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 406 คน เป็นนักเรียนชายจำนวน 224 คน นักเรียนหญิงจำนวน 182 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกคุณธรรมนำหน้า พัฒนาวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม น้อมนำวิถีพอเพียงเคียงคู่มาตรฐานสากลภายในปี 2561 โดยการนำของนายไพฑูรย์พรหมากุลผู้อำนวยการโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนายถนอมทองภูธรรองผู้อำนวยการโรงเรียนนายชาญชัยชาวพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนายแก้วเพชรมะปะเขผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารงานบุคคลนายพิชัยรังมาศผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารงบประมาณนายไกรวุฒิคำเพราะผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารงานทั่วไปนายทองใบเป่าวเสผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารงานกิจการนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้จัดการเรียนการสอนจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยยึดนโยบายตามกฎหมายกลยุทธ์จุดเน้นของการพัฒนาสถานศึกษาดังนี้ 1. ส่งเสริมพัฒนาการด้านวินัยการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยใช้กิจกรรมดงใหญ่โมเดลการดำเนินการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยใช้กิจกรรมดงใหญ่โมเดลครั้งนี้มีความสอดคล้องกับกฎหมายพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติกลยุทธ์สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจุดเน้นสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานและกลยุทธ์และแผนงานของโรงเรียนกลยุทธ์ที่ 2 ปลูกฝังคุณธรรมระเบียบวินัยและจิตสำนึกในการรักษากฎระเบียบของโรงเรียนและเสริมสร้างทักษะในการดำเนินชีวิตตามวิถีไทยตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโรงเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญว่านักเรียนเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติเป็นวัยที่ควรศึกษาเล่าเรียนอันจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติไทยในอนาคตสมควรที่จะต้องเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมดงใหญ่โมเดลเพื่อพัฒนานักเรียน
ให้เป็นบุคคลที่มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สามารถดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเพื่อเปรียบเทียบวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศให้กับโรงเรียนและหน่วยงานอื่นในการนำไปประยุกต์ใช้ในการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมเป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกทุกคนเชิงคุณภาพนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเป็นบุคคลที่มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกระบวนการผลิตงานผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกในครั้งนี้ดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA หรือวงจรคุณภาพเดมนิ่งประกอบด้วยขั้นตอนสำคัญ4ขั้นตอนคือการวางแผนการปฏิบัติตามแผนการตรวจสอบและการปรับปรุงกิจกรรมที่ใช้ในการดำเนินงานพัฒนาประกอบด้วยการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกโดยใช้กิจกรรมดงใหญ่โมเดลดังนี้ D Dignity รักศักดิ์ศรีโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเป็นโรงเรียนในกลุ่มรัชมังคลาภิเษกโรงเรียนได้นำคำขวัญของโรงเรียนรักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสารงานพระราชดำริและนำพระบรมราโชวาทหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมดังนี้การจัดสภาพบริบทให้เอื้อต่อการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมการให้นักเรียนแต่งกายและประดับตราสัญลักษณ์ตามรูปแบบของโรงเรียนในกลุ่มรัชมังคลาภิเษกโครงการเยาวชนคนดีศรีรัชมังคลาภิเษก O Ordination การบวชโรงเรียนจัดกิจกรรมตามโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินีโดยนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกทุกคนต้องผ่านการบวช N Natural Plant อนุรักษ์พืชธรรมชาติโรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนรู้จักอนุรักษ์พืชธรรมชาติมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนงานมหกรรมเห็ดเฉลิมพระเกียรติประจำปี G Garbage System การจัดการขยะโรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการจัดการขยะในโรงเรียนเพื่อเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกจิตสำนึกและให้ความรู้กับนักเรียนในการคัดเลือกขยะก่อนทิ้งให้ความรู้เรื่องการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีการรีไซเคิลรับรู้และตระหนักถึงปัญหาเรื่องการผลกระทบจากขยะต่อสิ่งแวดล้อมและสร้างความมีระเบียบวินัยและความเคยชินในการคัดแยกขยะให้กับนักเรียนตลอดจนนำความรู้ที่เรียนมาไปสร้างสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อชุมชน Y Yearly Activity กิจกรรมเทิดพระเกียรติประจำปีโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมประจำปีในวันสำคัญของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโดยมีกิจกรรมดังนี้กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติกิจกรรมวันแม่แห่งชาติกิจกรรมลูกเสือ
โดยโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมราชมังคลาภิเษกได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรและกระบวนการลูกเสือดังนี้ กิจกรรมในวันวชิราวุธกิจกรรมในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติกิจกรรมการประกวดระเบียบแถวลูกเสือ A. Accountable ความรับผิดชอบโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบโดยมอบหมายให้นักเรียนดำเนินการ2 ด้านคือความรับผิดชอบต่อตนเองและความรับผิดชอบต่อโรงเรียนและชุมชน I. Important Day วันสำคัญโรงเรียนจัดกิจกรรมวันสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้เห็นความสำคัญและมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนเพื่อให้ชุมชนโรงเรียนวัดมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญของท้องถิ่นและชาติเพื่อปลูกฝังให้เด็กมีความกตัญญูต่อบุคคลและสถานที่ต่างๆผลการดำเนินกิจกรรมผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนทุกคนได้รับการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมโดยใช้กิจกรรมดงใหญ่โมเดลให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรคิดเป็น100%ผู้เรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 คิดเป็น100%ผลการประเมินผู้เรียนระดับชาติในปีการศึกษา 2558 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยรวมมีค่าเฉลี่ย 5 วิชาหลักมีคะแนนเพิ่มขึ้นและผลการสอบถามความพึงพอใจของครูผู้ปกครองนักเรียนต่อคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ของนักเรียนพบว่าหลังดำเนินการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมโดยใช้กิจกรรมดงใหญ่โมเดลครูผู้ปกครองนักเรียนมีความพึงพอใจสูงขึ้นผลที่เกิดกับโรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3นักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวสวนสนามลูกเสือเนตรนารีในระดับจังหวัดประจำปี 2558 และเป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับประเทศณสนามสุพัชราไสยกรุงเทพมหานครได้รับโล่สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและรับเกียรติบัตรขั้นที่ 1และได้นำเสนอผลการดำเนินงานการประชุมวิชาการและจัดนิทรรศการทรัพยากรไทยหวนดูทรัพย์สินสิ่งสินตนณมหาวิทยาลัยขอนแก่นระหว่างวันที่ 23-29 มีนาคม 2559 ผลที่เกิดกับชุมชนบ้านวัดโรงเรียนมีความสัมพันธ์อันดีและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการจัดการศึกษาปัจจัยแห่งความสำเร็จความมุ่งมั่นของผู้บริหารและคณะครูการมีเป้าหมายและค่านิยมขององค์กรร่วมกันการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องอันได้แก่นักเรียนครูผู้ปกครองชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการสร้างความรู้ความเข้าใจของบุคลากรในกระบวนการดำเนินงานและมีการขับเคลื่อนแต่ละขั้นตอนอย่างต่อเนื่องการประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้องนำข้อมูลสารสนเทศจากการตรวจสอบและติดตามมาปรับปรุงแก้ไขดำเนินกิจกรรมอยู่เสมอการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเพื่อพัฒนาต่อยอดขยายผลการพัฒนานวัตกรรมบทเรียนที่ได้รับข้อคิดและประสบการณ์จากการดำเนินการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนโรงเรียนดงใหญ่วิทยาคมราชมังคลาภิเษกโดยใช้กิจกรรมดงใหญ่โมเดลประสบความสำเร็จเนื่องจากการดำเนินการมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมสามารถนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของหน่วยงาน
บุคลากรทุกฝ่ายให้ความร่วมมือตั้งแต่ครอบครัวชุมชนสังคมหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชนตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมในสถานศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนการจัดกิจกรรมสอดคล้องกับประเพณีวัฒนธรรมชุมชนเป็นการจัดการศึกษาไม่แบ่งแยกออกจากชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนและสร้างความรู้ความเข้าใจของบุคลากรในกระบวนการดำเนินงานมีการขับเคลื่อนแต่ละขั้นตอนอย่างต่อเนื่องโดยความร่วมมือของทุกคนมีการนิเทศติดตามประเมินผลการใช้นวัตกรรมตลอดจนการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเพื่อพัฒนาต่อยอดขยายผลการพัฒนานวัตกรรมด้านส่งเสริมพัฒนาการด้านวิชาการโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมโดยคำนึงถึงความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาแนวทางตามนโยบายการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อให้สามารถเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง 8 กลุ่มสาระและเพิ่มผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานซึ่งโรงเรียนได้ทำการคัดกรองผู้เรียนทั้งด้านการอ่านเขียนคิดคำนวณเพื่อให้ทราบคุณภาพของผู้เรียนและสามารถนำไปปรับปรุงพัฒนาได้อย่างถูกต้องโดยเน้นให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนบูรณาการแบบใช้ภาษาอังกฤษในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อฝึกทักษะด้านภาษาจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเพื่อฝึกทักษะการคิดนอกจากนั้นโรงเรียนยังจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตและอาชีพให้ผู้เรียนได้อย่างหลากหลายเช่นอาชีพทอเสื่อกกทำขนมจัดดอกไม้สหกรณ์ร้านค้าการทำดอกไม้จันทร์เป็นต้นอีกทั้งยังส่งเสริมสุนทรียะทางด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์กีฬานอกจากนี้โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายเพื่อเตรียมความพร้อมในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพื่อส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นและผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติของนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกกลุ่มสาระด้านส่งเสริมพัฒนาการด้านความพอเพียงโรงเรียนเริ่มน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติบนพื้นฐานของทางสายกลางโดยคำนึงถึงหลักความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีบนเงื่อนไขของความรู้และคุณธรรมเพื่อปลูกฝังอุปนิสัยพอเพียงแก่นักเรียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 เป็นต้นมาส่งผลให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาพอเพียงในปีพุทธศักราช 2550 เป็นสถานศึกษาต้นแบบในปีพุทธศักราช 2554 และพัฒนาตนเองสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาโดยมีรูปแบบการบริหารจัดการ STEM โมเดลร่วมกับการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมนอกจากนั้นโรงเรียนยังได้ดำเนินโครงการกิจกรรมอย่างหลากหลายเพื่อเชื่อมโยงสู่4มิติด้วยโครงการกิจกรรมเด่นอาทิมิติด้านวัตถุหรือเศรษฐกิจโรงเรียนได้จัดโครงการมหกรรมเห็ดเฉลิมพระเกียรติอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เพื่อปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีกิจกรรมอย่างหลากหลายมีการแข่งขันทักษะทางวิชาการการแสดงศิลปะพื้นบ้านตลาดนัดจำหน่ายสินค้าของนักเรียนโดยนักเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมทุกขั้นตอนและสามารถถอดบทเรียนจากการจัดกิจกรรมได้อย่างถูกต้องเหมาะสมมิติด้านสังคมเป็นการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมด้วยโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินีกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกวันศุกร์
มิติด้านสิ่งแวดล้อมได้พัฒนาสิ่งแวดล้อมบรรยากาศในโรงเรียนผ่านโครงการเด่นคืองานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชมีหลักสูตรการเรียนรู้บูรณาการและฐานการเรียนรู้ต่างๆมิติด้านวัฒนธรรมขับเคลื่อนกิจกรรมด้านดนตรีกีฬาศิลปะกิจกรรมเด่นคือการแสดงกลองยาวแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นจากการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ปีนอกจากการพัฒนาทักษะการคิดการสื่อสารการทำงานทักษะชีวิตและผลสำฤทธิ์ทางการเรียนยังได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเป็นอย่างดีมาโดยตลอดด้านการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้โรงเรียนได้พัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในห้องเรียนและภายในบริเวณโรงเรียนให้มีความร่มรื่นสวยงามสะอาดน่าอยู่น่าเรียนจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมมีครูพูดไม่ได้มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเช่นแหล่งเรียนรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและแหล่งเรียนรู้ที่สามารถสืบค้นได้จากสื่ออิเล็กทรอนิกส์การให้บริการศึกษาค้นคว้าจากห้องสมุดห้องทดลองป้ายนิเทศตลอดจนจัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์เพื่อใช้ในการเรียนรู้อย่างเพียงพอและตรงตามความต้องการของผู้เรียนอย่างเหมาะสมด้านการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบริหารจัดการเชิงคุณภาพโดยมีการประกันคุณภาพซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญที่จะส่งเสริมและผลักดันให้กระบวนการทำงานในทุกระดับและบุคลากรที่เกี่ยวข้องดำเนินอย่างสอดรับกันอย่างเป็นระบบมุ่งหน้าไปในทิศที่ได้กำหนดไว้ร่วมกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพโดยอาศัยหลักการวิธีการบริหารจัดการคุณภาพที่เน้นการสร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่ายผู้เรียนจะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้โดยความมั่นใจนี้ต้องอยู่บนรากฐานของหลักวิชาการข้อเท็จจริงหลักฐานเชิงประจักษ์และสมเหตุสมผลเป็นสำคัญโรงเรียนโรงใหญ่วิทยาคมรัชมังคลาภิเษกตระหนักและเห็นความสำคัญของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาจึงกำหนดแนวทางการพัฒนาระบบคุณภาพภายในสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมพัฒนาและสร้างหลักประกันว่าสถานศึกษามีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ตามขั้นตอนคือกำหนดมาตรฐานการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาการจัดระบบบริการและสารสนเทศดำเนินงานตามแผนพัฒนาติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาประเมินคุณภาพภายในรายงานประจำปีพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากการดำเนินงานตามแนวปฏิบัติข้างต้นส่งผลให้นักเรียนและครูได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคจนถึงระดับประเทศในหลายรายการซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับศรัทธาของผู้ปกครองและชุมชนโดยได้ส่งบุตรหลานมาศึกษาและสามารถศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและสามารถประกอบอาชีพได้อย่างภาคภูมิใจ